ดังเกิน60 เดซิเบลแล้วถ้าดังเกิน60ถ้าดังเกินเป็นยังไงครับเป็นยังไงนะครับขออีกทีพี่มาเปิดเป็นใช่ป่ะถ้าเราแบบไม่อยากให้แบบมันตีเราจริงสวัสดีครับแฮปปี้ฮาโลวีนฮาโลวีนสวัสดีครับวันนี้ทุกคนอยู่กับพวกเรา Beyond Cloud วันนี้พวกเรามาในทีมฮาโลวีนกับพวกเราเบียร์คลาวและวันนี้เป็นวันฮาโลวีนทุกคนอยู่ที่ Beyond Cloud รอบโลกครับกลับแล้วครับแนะนำตัวก่อนเลยครับสวัสดีครับผมเพิร์ทครับเป็นเทเลทับบี้ครับแต่เราก็ดียิ้มเห็นนะก็อย่างหลังกล้องยิ้มอะสวัสดีครับผมไบเบิลครับผมเป็นplague doctor ก็คือหมอในช่วงที่เขาเป็นโรคระบาดสมัยนั้นนะเขาจะเอาพวกดอกไม้หรือว่าน้ำมันอะไรที่มีกลิ่นหอมเพื่อจะดับกลิ่นศพไว้ตรงนี้นะผมแต่ว่าสมัยนี้เรามีแค่ยาดมก็สวัสดีครับนอนนะครับวันนี้รับบทเป็นชักกี้ก็คือชักกี้นะครับเป็นตัวละครที่จริงๆแล้วเขาเป็นฆาตกรแต่ว่าตอนที่เขาจะตายเนี่ยเขาย้ายวิญญาณตัวเองเข้าไปอยู่ในตุ๊กตาชักกี้แล้วก็ไล่ฆ่าคนอื่นไปทั่วเลยครับสวัสดีครับผมจ๊อบผีซอสผีอะไรนะผีซอสผีเลอะซอสฮาดิ ผีซอสสวัสดีครับบาสครับวันนี้เป็นผีเทียนครับโอเควันนี้เราจะมาเล่นเกมกันโดยเกมของเราเนี่ยจะต้องหลบไอ้ผีตัวนี้เกมก็คือเกม Trick or Treat เป็นยังไงนะครับก็ Trick or Treat นะครับเป็นเกมที่เราจะต้องแบบว่าแต่งตัวเป็นผีใช่ไหมครับแล้วก็ไปหลอกคน Trick คือการหลอกแล้วก็ไปแลบลิ้นปิ้นตาหลอกให้เขากลัวเป็นเกมของฝรั่งเขาใช่ไหมใช่ครับส่วน Treat เนี่ยก็คือพอหลอกเขาถ้าเขากลัวเนี่ยเขาจะยอมแพ้แล้วก็ให้ขนมพวกเรามาส่งขนมมาซะดีๆวันนี้นะครับเรามีกิจกรรมอีก3อย่างให้ทำครับอย่างแรกเลยเนี่ยฮาโลวีนเขาต้องมีฟักทองนะใช่ไหมครับเราจะมาทำตะเกียงฟักทองกันให้แบบเอาไปถือหลอกคนแล้วก็ให้คนให้ขนมเราแล้วอย่างที่2เนี่ยก็ต้องมีชุดคอสตูมด้วยมีอะไรบ้างครับพี่ไอเบิร์ดก็จะต้องมีหน้ากากครับผมแล้วก็จะมีผ้าคลุมคล้ายเหมือนลูกพี่คนนี้เลยอย่างที่3คืออะไรใช่ครับก็หลังจากทำหน้ากากทำชุดทำตะเกียงใช่ไหมครับเราก็จะแกะขนมมาเทใส่ถังฟักทองกันโอเคแล้วยังไงแล้วคือวิธีการทำคือมันยังไงเราไม่เกี่ยวอะไรกับผีตรงเนี้ยวันนี้เนี่ยเรามีพี่ผีมายืนเฝ้าใช่ไหมครับคือเกมของเราเมื่อเราเริ่มเกมเนี่ยเราจะมีเครื่องวัดเดซิเบลครับทุกคนเป็นแบบว่าความดังเอาไว้ใช่ไหมห้ามทำเสียงดังเกิน60 เดซิเบลแล้วถ้าดังเกิน60ถ้าดังเกินเป็นยังไงครับเป็นยังไงนะครับขออีกทีก็คือเราจะมีกิจกรรมให้ทำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระหว่างที่เราทำทุกๆอย่างเนี่ยถ้าใครที่เสียงเกิน60เนี่ยจะโดนลงโทษนะเดซิเบล60ประมาณไหนครับประมาณเอาประมาณนี้ทุกคนมีแบบคำคมในวันฮาโลวีนไหมเอาเข้ามาได้ยังไงเนี่ยพี่บอกคนขับแล้วเหมือนมึงลืมแล้วมึงก็ตีกลับมาเนี่ยอยากให้เทสกับเครื่องใช้แล้วแบบโอเคยังไงนะคำคมอยากได้คำคมวันฮาโลวีนอะไรอย่างนี้ทุกคนมีอะไรได้เตรียมกันไหมเปล่ามึงคนพูดแบบนี้ป่ะดีดิผมเตรียมตัวมาว่ามาจริงจังนะจริงจังเลยจอมแก่นจริงจังโอ้โหมันก็มันซีเรียลกันเลยซีเรียลคุณจะได้พูดอย่างคำคมไม่เอามึงพูดสิมึงพูดก่อนคำคมคนแรกผีหลอกมันเสียขวัญแต่เธอหลอกฉันมันเสียใจนะ
มึงจะจำหน้า เสียงแอร์เลยแอร์ยี่ห้ออะไรนะ กูมีมุก อันนี้คมนะมีดมึงว่ากระจกนี่สวยป่ะมึงว่ากระจกนี่สวยป่ะ ขอบคุณไปบ้าน ว่าเห็นนะ เนี่ยไม่เห็นนะมีคนหนึ่งสนใจกูอยู่ ขอยืมฟอนต์หน่อย เบิ้ลมีบ้าเบิ้ลมีบ้าเบิ้ลมีไหมมีไหม นี่ไม่เคยเจอผีด้วย ไม่เคยเจอผีเลยเหรอ จริงเหรอ แต่ผีเจอกูแต่ผีเจอกู อ่ะไปเริ่มเลยไหมครับถ้าอย่างนั้น เริ่มเลยมา ไปเลยกติกาคือการเราจะต้องปั้นด่างอันนี้ให้เป็นสีส้มนะจะทำเป็นฟักทองใช่ไหมใช่เราจะต้องปั้นตรงนี้ใช่ผมมีคำถามว่าทำกับผีทำเสร็จแล้วผีโดนตีเองป่ะต้องผีต้องผีนะทำป่ะไม่ได้เสียดายไม่ได้เอาไปคอนเซ็ปต์การทำกับดิฉันใช่ไหมอ๋อเป็นวิชาเอาเป็นวิชากูว่าเขาอยากแก้เดี๋ยวอะไรต่อเมื่อกี้มันก็ตีหูเลย ไอ้ชอบทำเสียงดังจะต้องโดนลงโทษจากการอะไรใส่แว่น ไม่เห็นบอกกันเลย ขึ้นไหมต่อไปการไล่ตัวคือใส่ทองเข้าไปในเยอะแล้วตอนสุดท้ายถ้าเคยโดนเยอะไม่มีใครบอกอาศัยเจ้าบ่าวเผลอ ก่อนเอาคุ้มเลยโดนแล้วเอาคุ้มเลย โอเคไปต่อ กินปิดหน้า นี่จะมีคนยังไม่เท่ากันกลุ่มแล้วผมก็ไม่ต้องกลุ่ม ที่บ้านครับ ก็ไม่มีกูแล้วคลิปเนี้ย เบเบิ้ลครับ มันมีตาให้กูบอกว่ากูมองไม่เห็นเลยเป็นมือพูดมอง ยังไม่นุ่มดู เคยครับ อุ้ยพี่น็อตชวนคุยอ่ะ เอากลับบ้านไปนอนก่อนพี่นอนครับ โดนแล้วกูบอกเลยโดนคนอื่นเต้น นี่เสร็จหรือยังต้องวางเสร็จแล้วนี่แล้วว่าการให้เนี่ยไปวัดหน้า เบิ้ล แล้วไงต่ออันนี้คือเราต้องวัดหน้าใช่ไหมใช่ยังไม่ดังเลยพี่น็อตมันอยู่ตรงไหนตรงพื้นจู เคยครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเปลี่ยนน่ารักป่ะ เฮ้ยยังไม่ดังเลยผีแล้วครับเปลี่ยนน่ารักมากแบบหวาน เราคือถ้าตรงไหนมีเสียงดังวันนั้นคือโดนใช่ปะ พี่นอนครับ พี่น็อตเหรอ ไม่ทำอะไรเพื่อน พี่มากูก็ไม่รู้กูโดนยังไง โอเคตอนนี้ไปปั่นน้ำเสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วเราไม่ตกแต่งอะไรกันเลยนี่ไงวาย
พี่น็อตอ้นถูก โอเคธรรมดาครับผมอันนี้เราเสร็จแล้วนะครับมาสลับจากที่กันด้วยนะครับโอเคแบบทำไมทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมที่กูเลยวะครับก็ไม่ต้องรู้แล้วก็รู้แล้วว่าใครโดนทำโทษก็ไปต่อกันเลยครับทำจุดครับไปเลยไปมึงเล่นอะไรกัน กลับมาสู่ในช่วงที่ โดนแล้ว โดนเลยมึงโดนเลยไปมึงโดนเลยคนแรกก็ต่อไปเราจะทำคอสตูมกันเราเริ่มจากทำหน้ากากแล้วกันเนาะโอเคป่ะเราทำ2 อันเลยใช่ไหมเราจะตกแต่งหน้ากากกันเอามาช่วยกันเอาเลยคนละ1ครับให้คนละ1โอ๊ยเหมือนกูโดนทำโทษอยู่ตลอดเวลาอุ้ยพี่จ๊อบทำพี่จ๊อบเอาไป2ครับ แป๊บนะครับอันนี้เกมนี้มีผมคนเดียวป่ะผมรู้สึกผมโดนอยู่คนเดียวมึงกลัวพวกมึงออกไปเถอะจะให้กูนั่งอยู่คนเดียวก็พอเชื่อกูดิพอเสร็จยังครับ อุ้ยชวนคุยที่เสียงดัง เปิดครับ ทำไมไม่ตีพี่น็อตด้วยพี่น็อตเป็นคนชวนมาคุยอ่ะเศร้า ไร้ดังไอ้จ๊อบมึงต้องโดนแล้วมึงเสียงดังที่บ้านอะไรอ่ะไอ้จ๊อบเสียงโอ้โหจ้าบเลยเดี๋ยวแมสซี่จ้าบเลยจังหวะนี้ใครก็หยุดกูไม่อยู่เลยโอ้โหจ้าบ มาเหมือนแบบเอลวิส จ้าบเลยเท่มากโอ้โหยอดคอนเซ็ปต์ของการตกแต่งนี่คืออะไรครับก็แต่งไปเรื่อยเลยครับเป็นเรื่องไปครับคอนเซ็ปต์ เริ่มคิ้ว เฮ้ยสีเขียว เอาจิกเกี่ยวกับไหมพี่อ่ะ นะครับเรียบร้อยมึงเห็นงี้มึงน่ากลัวไหมกลัวป่ะต้องดูหน่อยไม่หายกดอ่ะพี่น้องให้มันโดนบ้างดิแล้วแดง นี่ขี้มูกไหลด้วย เอาไปว่าเราทำเสร็จแล้วครับเอาคนอื่นมาตรงนี้บ้างต่อไปใครต่อไปมึงนี่ต่อไปเราทำคอสตูมชุดใช่ไหมโอเค เลยครับ ไปครับไปดู ไป มึงว่ากูหายแฟชั่นบ้างเลยว่าทำชุดนี่มึงอยู่ชุดนี่นี่แขนกูยืดได้แค่เนี้ยพี่จ๊อบครับจ๊อบพี่บาสครับยิ้มมีดหน่อยยิ้มมีดหน่อยอะไรวะมีดพี่จ๊อบ โอ้ยหลบ ไอ้นี่เจาะรูมาแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นผ้าเปล่าๆหรอต้องทำเองใช่ไหม เจาะรูเองด้วย อ๋อเฮ้ยมันต้องมีแบบเนี่ยให้มันเป็นแบบ อ่ะ ตัวนี้มันต้องเป็นยังไงวะ กูยังหาไม่เจอ ครูดิ เอาทรงอะไรดีครับ กินเค้กถือว่าเป็น มี กิ นัก จกร การ รม ใช่ปะ วันฮาโลวีนที่ ข้างนี้ก็ต้องจัดต้องหานี่ อยากให้ทุกคนมีความ ต้อง สุข เจาะรูเอา อ๋อ ไว้ ต้องเจาะรูจ๊อบหลับตาเพื่อน จำตากู พี่จ๊อบครับจ๊อบหลับตาเพื่อนนี่หมอกูบอกแล้วมันบอกสำหรับหนึ่งเพื่อนเนี่ยว่าไอ้ที่โคตรจ้าบ ใส่หน้ากาก โคตรจ้าบอ่ะเพื่อนอย่างจ้าบอ่ะป้าแค่นี้ก็พอแล้วใส่แว่นด้วยอย่างจ้าบเพื่อน ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกันในวันนี้นะครับแฮปปี้ฮาโลวีน นี่ไปอีกทีนึง เพื่อนรอบๆตัวเราบางทีเราก็ควรจะ ไปอีกทีนึง
บางทีเราควรจะเลือกเพื่อนรอบๆตัวเราด้วยนะครับว่า คนไหนที่เราควรจะคบต่อ หรือคนไหนที่เราไม่ควรคบต่อ เมื่อกี้ที่กูพูดพวกมึงได้ฟังกูไหมหรือว่าแค้นกันมากะสุดท้ายอะไรนี่หรอเอ้ยเดี๋ยวพวกมึงกูว่าชุดเสร็จแล้วอะทำขนมต่อให้เพื่อนพวกมึงจะ ไอ้จ๊อบมองเห็นกูอ่ะมองเห็นกูอ่ะ สนุกกันเกินไปนะหน้ากูเป็นไงวะตอนนี้ ใช่เราไปบ้านไหนเราก็ได้ขนมที่เชื่อกูจ๊อบเนี่ยเราไปนี่เลยเราไป3 คนเราไปเกาะไปนี่เลยไปยังไงก็ได้ชิคกอชีครับก็ว้ายอันนี้เป็นขนมที่เรามีนะครับโดยตั้งของกิษดาแต่ว่าถ้าสปอนเซอร์จากเขาก็PMR ได้ใช่ไหม ตังของใครนะของใครนะ อันนี้ตั้งของคุณพรนะครับคุณพรขอบคุณคุณพรที่ ไปก่อนเราจะเริ่มกิจกรรมกันมันมีน้ำให้เรากินรวมสาบานกันก่อนแจกคนละกระป๋องเราจะไล่เปิดพร้อมกัน ผมมีวิธีทำไมของกูไม่มีวิธีเปิดนะอีกฝั่งหนึ่งมีวิธีปกติถ้าเราเปิดเนี่ยมันใช่ป่ะถ้าเราแบบไม่อยากให้แบบผีมันตีเรามีวิธีได้ยินเสียงสิกูอีกแล้วกินแล้วนะกูหิวเลเวลครับแก้เพื่อนมันคือกูต้องเสียเวลาดูอะไรแบบนี้แล้วก็เก็บภาพไปทำทางที่บาสหรอกชอบฉันยืดอ่ะเราจะแกะใส่ในนี้ใช่ปะแบบเวลาปักขีดปักขีดมันจะรวมจะแกะรวมจะผิดชอบฉันชื่อใครเฮ้ยกูว่ามันเริ่มเต็มครับ พี่บ้าครับ เริ่มเต็มแล้ว เฮ้ยจับต้นต้องใส่เสื้อกาแล้วไม่งั้นมันไม่ฮาโลวีนจ้าไปเลยเพื่อน จริงๆเหมือนพระเหมือนกันนะส้มๆก็ชื่อบ้านอะ ฉันรวม แทบพวกนั้นพอละครบแล้วเนาะไหนโชว์เขาดิว่าเราใส่กันเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะครับ ต้องอยู่โน่น อันนี้เป็นขนมที่น้อยเตรียมไว้ที่กอทีนะครับ บทลงโทษของเราเนาะก็ถ้าเกิดใครที่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมีอะไรแบบนี้อยู่ในตัวเยอะที่สุดคนเยอะที่สุดก็จะโดนทำโทษเลยค ซึ่ง รับ นั่นก็คือ คนที่โดนเยอะสุดจะโดนถ่าย TikTok ใช่ไหมลงทางช่องทางของ Beyond Cloud นะครับก็อย่าลืมไปดูกัน ก็คือ ชีต ผีตัวนั้นไม่ใช่ โอเค สรุปก็คือน้องจ๊อบนี่เองนะครับ ไปเลย มันเหมือนเกมที่มันล็อกในกูอยู่แล้วจริงฮะ มันรู้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเริ่มแล้ว จ ล่ะ ริงฮะ ครับผมก็เดี๋ยวเราไปทริคกันก่อนนะครับ เย้เจอกันนะครับว่าเราจะไปบ้านใคร Happy Halloween Trick or Treat ครับผมก็จบแล้วนะครับทิกออทีแต่ว่าฮาโลวีนทั้งทีเนาะเราจะไปอย่างแบบตลกโปกฮาก็ไม่ได้เราต้องมีเรื่องน่ากลัวมาบิ้วกันหน่อยก็วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีกันไหนใครมีเรื่องผีน่ากลัวบ้าง พวกมึงเคยเจอผีปะ ไม่เคยเลยแต่ว่ายังไงนะ เฮ้ยไม่เคยเจอผีแต่ผีเจอเหรอ เราเคยเจอเหตุการณ์หนึ่งนะครับเป็นแบบว่าตอนนั้นเราไปบ้านเพื่อนก็คือในเวิร์กนั้นอ่ะเคยเห็นแบบสมัยก่อนเขาจะสร้างบ้านหลายๆหลังญาติพี่น้องจะอยู่ด้วยกันในบริเวณรั้วเดียวกันใช่ไหมจำไม่ได้ว่ามีกี่หลังประมาณ 4-5 หลังแล้วเราก็ไปถึงเราจะไปบ้านเพื่อนหลังแรกเราก็ขับรถเข้าไปจอดตรงกลางสวนเสร็จปุ๊บเราทุกคนก็ลงจากรถพร้อมกันเพื่อที่จะเข้าบ้านหลังแรกก็แบบก็ตามภาษาเราเด็กๆก็มองว่าแบบเอ้ยมีไม่เคยมาไงมันใหญ่เราก็แบบมองเข้าไปในบ้านหลังสุดท้ายใช่ป่ะเราก็เห็นว่ามีอาม่าคนนึงพูดเล่าแล้วขนลุกอาม่าคนนึงเนี่ยนั่งอยู่ที่ชิงช้า
เห็นทั้งคันรถนะเราทุกคนก็แบบอ๋อสงสัยน่าจะเป็นอาม่าอะไรอย่างเงี้ยนั่งโยกชิงช้าอยู่เสร็จปุ๊บเราก็เข้าบ้านหลังแรกไปก็นั่งพูดคุยกันแบบกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยคุยกับเจ้าของบ้านด้วยว่าแบบเนี่ยครับเมื่อกี้พวกผมอ่ะเหมือนเห็นอาม่านั่งอยู่ด้วยนะแต่เจ้าของบ้านก็เอะใจละว่าอาม่าอ๋อใช่บ้านหลังนั้นอ่ะอาม่าอยู่บ้านหลังนั้นแต่อาม่าตายไปแล้วแต่ปุ๊บเราก็ทุกคนก็เริ่มขนลุกแล้วแต่เราทุกคนเห็นเว้ยเราก็เลยบอกว่าเขาถามว่าอาม่าหน้าตาเป็นยังไงเราก็พูดสรรพคุณของอาม่าบรรยายรูปลักษณ์กินแล้วดีผิวดี กูกำลังกลัวเลยเมื่อกี้กูกำลังกลัวแบบเป็นคนหัวขาวฟูแล้วก็อาม่าจะผูกผ้าพันคอแล้วอาม่าจะชอบนั่งตัวนั้นจริงๆนั่งเก้าอี้เสร็จปุ๊บเราก็บอกว่าที่มันเริ่มแปลกๆเจ้าของบ้านเริ่มเอะใจเลยบอกว่าไปเปิดรูปดูในสมุดที่เป็นรูปรวบรวมเราก็คนนี้ใช่ไหมครับใช่เขาคือคนเดียวกับที่นั่งอยู่ตรงนั้นซึ่งเขาตายไปแล้วอาม่านี่ก็คือเห็นเป็นรูปลักษณ์แบบที่บอกเลยแล้วพอเห็นภาพแล้วชี้ได้เลยน่ะคือตอนแรกแบบเด็กตอนนั้นเราอายุประมาณ18 19ใช่ป่ะแล้วพอไปแต่ว่าไม่ใช่แค่เด็กเห็นไงแต่ตบนนั้นอ่ะก็มีผู้ใหญ่ด้วยที่ไปกับเราที่แบบผู้ใหญ่แบบ30อะไรเงี้ยคนรถประมาณ12 ถึง 15 คนก็คือเห็นทุกคนเลยเป็นรถตู้นั้นเป็นรถตู้ทุกคนเห็นพี่ก็มีเรื่องที่บ้านคือ10 กว่าปีแล้วเมื่อก่อนทำธุรกิจนึงแล้วก็มีเหมือนมีไลน์อัพลงมาที่แบบว่าเราต้องมากินเลี้ยงฉลองอะไรเงี้ยเพราะว่าทำยอดขายได้ใช่ป่ะทีนี้ก็บ้านมันมีห้องนอนของห้องรับแขกประมาณ3 ห้องก็คือสามารถรับแขกได้สบายเลยทีนี้เรากินปาร์ตี้กันก็เรื่องปกติอยู่แล้วที่ว่าเราจะมีการเมาเฮฮาสังสรรค์เสียงดังเลอะเทอะสกปรกอะไรเงี้ยกินเสร็จก็ไม่มีอะไรตื่นมาปกติเขาก็นอนค้างที่บ้านพี่กันทีนี้ก็เขาก็ลงมาตอนเช้าผู้หญิงคนหนึ่งคือผู้หญิงคนนี้เขาจอกสไตล์ที่แบบว่าเป็นอายุเยอะแล้วแต่ว่าปาร์ตี้จัดหน่อยชอบกินเหล้าแบบปาร์ตี้สายแบบยังเฟี้ยวอยู่ยังวัยรุ่นอยู่แต่ว่าอายุเยอะแล้วทีนี้ก็พอกินกันหนักอ่ะเขาก็แฮงตื่นมาก็เจอแม่เขาก็ถามแม่ว่าแม่ชื่อติ๋วบอกเนี่ยพี่ติ๋วเมื่อคืนแม่ชื่อติ๋วเมื่อคืนแบบหนูฝันแปลกๆนะแม่ก็ถามว่าฝันว่าอะไรเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขานอนอ่ะหลังจากที่เขาเมาแล้วเขาไปนอนแล้วแต่เขาฝันว่ามีแม่ชีอยู่คนนึงมายืนตรงหน้าระเบียงคือห้องนอนมันมีหน้าต่างที่ติดกับหน้าระเบียงใช่ป่ะแล้วแม่ชีคนนี้แก่แล้วเขามาบอกว่ามากินข้าวมากินเหล้ามาทำอะไรบ้านเขาอ่ะช่วยดูแลให้มันสะอาดหน่อยอย่าทำอะไรสกปรกบ้านเขาดูแลของเขาดีๆทีนี้แม่ก็บอกยังไงนะเขาก็เล่าให้ฟังอีกรอบเหมือนที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้แม่ก็เลยแบบแล้วแม่ชีหน้าตายังไงแม่ชีเนี่ยตัวเล็กๆพี่เคี้ยวหมากปากแดงแก่มากแล้วแต่ดูเหมือนจะเป็นแม่ชีมานานแล้วแม่ก็บอกจริงเหรอแม่ถามว่าเขาได้บอกไหมว่าเขาชื่ออะไรผู้หญิงคนเนี้ยเขาดันบอกว่าบอกพี่เขาบอกว่าเขาชื่อแม่ชีจันแม่ช็อกแม่เหวอแม่บอกว่าจริงเหรอแม่ชีจันเหรอแล้วเขาแบบทำไมเหรอพี่แม่ชีจันทำไมเหรอม้าบอกว่าแม่ชีจันอ่ะคือแม่ของยายอีกทีนึงเพราะว่าตอนเขาเสียตอนที่เขาเป็นแม่ชีก็คือตายทั้งผ้าตายทั้งแม่ชีเลยชื่อจันเขาบอกว่าเป็นชื่อจันที่บ้านเลยแล้วคือด้วยความที่ในบ้านอ่ะมันอยู่กลางนาข้างหลังคือเป็นนาเป็นแบบ100 ไร่200 ไร่มันรอบๆนั้นมันไม่มีอะไรเลยที่พีคคืออะไรรู้ป่ะมีผู้ชายคนเดินมาบอกพี่เมื่อคืนผมฝันว่าผมเจอแม่ชีเขาบอกว่าขอบคุณมากที่ดูแลบ้านนี้อย่างดีบ้านนี้ไม่สกปรกเลยแต่เขาไม่ได้บอกชื่ออะไรน่าจะเป็นแม่ชีคนเดียวกันแต่ผู้ชายคนนั้นคือเรียบร้อยกินสะอาดเป็นคนเรียบร้อยคือมาบอกคนเลยพูดยากอ่ะคือบอกชื่อเป็นชื่อนี้เลยคือถ้าแบบเป็นแม่ชีมันก็ละเข้าใจปะแต่ว่าพอพูดชื่อมาด้วยว่าชีจันเนี่ยแล้วสามารถบรรยายแบบหน้าตาได้ออกเนี่ยก็เลยขนลุกมันก็ไม่เชื่อมันก็ต้องเชื่อคือเพิร์ทไม่เคยเจอเองคือพยายามจะไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามจะพยายามคิดว่าไม่ใช่หรอกเพราะเพิร์ทกลัวมากอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเพิร์ทเคยอ่านบางทีเคยได้ยินเลยเนาะมันมีเรื่องนึงที่เพิร์ทแบบอ่านแล้วกลัวมากแบบเหมือนเขาบอกว่าเป็นโรงแรมที่นึงแบบตรงที่เป็นทะเลริมทะเลอะไรเงี้ยคือวันนั้นเหมือนมันเป็นช่วงที่คนไม่ได้พักเยอะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีแขกเข้าไปพักที่
โรงแรมอันนี้มันก็เป็นโรงแรมเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็คือวันนั้นอ่ะไม่ได้มีแขกคนอื่นเลยอีกชั้นนั้นเนี่ยเป็นของอีกโซนแถวๆนั้นเป็นของเขาคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่าแบบเขาได้ยินเสียงข้างๆแบบห้องข้างๆอ่ะแบบเสียงดังแบบมันรบกวนแบบกุกกักกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนบอกแจ้งฟอนต์ข้างล่างแบบบอกข้างบนหน่อยแบบเสียงดังมากเลยนอนไม่หลับอะไรเงี้ยแต่คือเขาบอกว่าคือมันไม่มีแขกพักนะวันนี้อะไรเงี้ยก็แบบออกไปดูข้างนอกแบบที่เพิ่นอ่านมาเขาบอกว่าเขาเห็นแบบรอยเท้าเป็นแบบรอยเท้าเปียกมันขึ้นมาจากสระว่ายน้ำแล้วเปียกเหยียบอะไรเงี้ยเขาก็ถามฟอนต์ว่าแล้วมันอะไรยังไงเขาบอกว่าคือห้องเคยมีแขกที่มาพักที่เนี้ยมากัน2 คนเป็นแม่ลูกแล้วก็เหมือนลูกเขาตกน้ำแม่ก็ไปช่วยคือเหมือนช่วยลูกได้แต่แม่ก็บอกคลื่นไปอะไรเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่าแบบก็เจอรอยเท้าเปียกแต่มันก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ว่าแบบคือมันไม่เพราะว่าไม่เห็นเป็นตัวยังน่ากลัวกว่าเห็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหมายถึงว่าเห็นเป็นตัวน่ากลัวน้อยกว่า เห็นเป็นตัวน่ากลัวน้อยกว่าเห็นเป็นตัวคือเห็นผีอะไรเงี้ยแต่คือไม่เห็นมันเป็นรอยเท้าเป็นเสียงกุกกักมันจินตนาการจริงที่มันแบบน่ากลัวเบิ้ลอะ เบิ้ลอะ เดินปะไม่มีเลย เชียงใหม่ไม่มีเลยเหรอ เคยบอกว่าไม่ได้ท้าผีแต่ว่าก็บอกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แบบหนัง Insidious ดังมากแบบว่าดังแก๊งเพื่อนเราแบบแถวหมู่บ้านเรามีหมู่บ้านแบบคนก่อสร้างใครบอกว่าคนที่เขา งานอะไรเงี้ยหรอ ไม่ใช่ทำงานแบบเป็นหมู่บ้านสำหรับคนที่เขาทำงานในแบบว่าอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยมันเป็นหมู่บ้านจัดสรรแบบใหญ่ๆเลยที่มันเป็นห้องตึกที่มันเป็น A B C อะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นแบบหมู่บ้านล้างๆเพราะแบบแถวนั้นก็ไม่ได้มีบอกโรงงานเยอะขนาดนั้นมันก็จะมีโซนที่บอกว่าสร้างแบบล้างก็จะเป็นตึกแบบมันขึ้นแค่โครงแต่ไม่มีคนอยู่ก็คือเป็นตึกล้างแล้วเราก็ไปกันแล้วก็ยกแก๊งขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็เอาโปรเจคเตอร์ไปเปิดหนัง Insidious ต่อกับแล็ปท็อป เฮียตอนนั้นอายุเท่าไหร่เนี่ย 16-17 โอ้โหเปรี้ยวมากเปรี้ยว ออกมาประมาณปีนั้น ภาคแรก ภาคแรก แล้วทีเนี้ยเจออะไรปะ ไม่ก็ดูไปแล้วก็สนุก โดนไล่ แล้วก็มีเรื่องโดนไล่ด้วยนะ เหรอ ไปแอบไปสระว่ายน้ำตอนดึกแล้วก็เราแอบแบบว่าเราแบบปีนรั้วเพื่อไปว่ายแล้วก็โดนยามไล่ แสบนะแสบ รอดได้ยังไงถึงตอนนี้เนี่ย พูด ไม่แต่ว่าเรื่องตลกก็คือว่าแก๊งผู้ชายนะเวลาเราว่ายน้ำมันเราก็ไม่เอาชุดไปหรอกยังไงก็วิ่งจะแก้ผ้าไปว่ายใช่ไหมตอนยามขึ้นมาก็วิ่งแก้ผ้าครับใช่ตอนนั้นมันจะต้องว่าแบบว่าหยิบเสื้อผ้าแล้วก็โยนข้ามอันนี้แล้วก็ปีนเลยเรื่องนี้พูดถึงเชียงใหม่ เรื่องนี้เกิดที่เชียงรายเพื่อนของเพื่อนเรื่องของเพื่อนอีกที เชียงใหม่ เรื่องนี้เกิดที่เชียงใหม่แล้วก็เกิดที่เชียง ไม่ใช่เกิดที่เชียงรายมันเป็นเพื่อนของเพื่อนเล่าให้ฟังทีนึงไม่เกี่ยวกันพูดถึงเชียงใหม่แล้วไม่แค่เชียงรายใกล้กันเลย ใกล้กันเรื่องนี้อย่างที่พี่บอกเลยว่าในหัวมันมีอะไร คือก็คือเป็นวงดนตรีใช่ป่ะแต่ว่าคนที่วงดนตรีคือวงดนตรีมันเล่นตลอดตามที่ทัวร์ตามที่ใช่แล้วคือประเด็นอ่ะที่เขาไปอ่ะมันเป็นโรงแรมที่เหมือนว่ามันมีผับอยู่ในโรงแรมพอดีแล้วเขาก็เลยจ้างไปเล่นที่ผับนี้ไอคนที่เล่าให้ฟังอ่ะเขาเล่นกีตาร์คือเขาก็เล่นดนตรีอะไรกันปกติเล่นโชว์อะไรปกติเสร็จประมาณ5 เที่ยงคืนตี 1อะไรเงี้ยทุกคนอ่ะเขากินกันต่อเหมือนปาร์ตี้กันต่อเพราะว่าจบโชว์แล้วเดินทางมาจากกรุงเทพใช่ป่ะเพิ่งถึงแบบเชียงรายก็เหนื่อยก็จบโชว์แฮปปี้กินต่อแต่คนเนี้ยเป็นมือกีตาร์เขาบอกว่าเขาโหไม่ไหวว่ะโคตรเหนื่อยแล้วว่ะก็ธรรมดาคนเรามันก็เล่นอยากพักใช่ไหมก็เลยกลับมาพักที่ห้องก่อนคือมันไม่ได้ไกลกันมากมันอยู่ในโรงแรมเดียวกันมันก็สามารถเดินทางขึ้นลิฟต์มาง่ายๆใช่ป่ะเดินเข้าไปในห้องเนี่ยขวามือก็ตามสูตรอะห้องโรงแรมอะขวามือเป็นห้องน้ำไม่ก็ซ้ายเป็นห้องน้ำอันนี้เดินเข้ามาขวามือเป็นห้องน้ำเดินมาปุ๊บซ้ายมือเป็นตู้เสื้อผ้าตรงข้ามตู้เสื้อผ้าเป็นเตียงแรกข้างๆเตียงแรกก็มีเตียงถัดไปตรงข้ามเตียงถัดไปตรงนี้ก็จะเป็นทีวีใช่ป่ะทีวีจะตรงข้างกับเตียง มึงสรุปผี เข้าเรื่องเลยโอเคคือเนี่ยผีวาดแปลนห้องเรียบร้อยแล้ว คือที่นั่นแม่งก็เหนื่อยแหละแต่เตียงที่มันนอนอ่ะคือมันเลือกเตียงที่ตรงข้ามกับตู้เสื้อผ้ามีกระจกป่ะมีกระจกตู้เสื้อผ้ามีกระจกคือว่าถ้าเรานอนอ่ะแล้วเราเงยขึ้นมาแล้วก็เห็นทีนี้ด้วยความที่เหนื่อยมากๆเล่นมาสนุกมากฟุบหลับไปทีนี้ก็รู้สึกว่าทำไมแม่งแบบที่หลังอ่ะแม่งหนักวะมันก็
ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าเราคงเดินทางมาจากกรุงเทพแล้วเราก็ไปเล่นแบบกีตาร์มาเล่นโชว์มาเหนื่อยใช่ปะก็ไม่ซีเรียสอะไรก็พยายามหลับนี่ก็คือปิดไฟทั้งห้องนะแต่ว่าเปิดไฟหน้าห้องน้ำไว้อยู่ที่มันจะสลัวเวลารอเพื่อนเข้ามาเพื่อนก็จะได้เห็นไงทีนี้แม่งไม่ไหวหลับไปทีนึงแล้วแม่งไม่ไหวรู้สึกว่าหนักมากปุ๊บก็พยักตัวขึ้นมาอีกทีนึงปึ้งสะดุ้งมาปุ๊บแป๊บแรกที่มันเห็นคือตัวเองในกระจกใช่ปะแบบทำไมแม่งอยู่แม่งหนัก2ข้างเลยวะตอนแรกมันแบบหนักแค่เบาๆอยู่ๆแม่งเหมือนมีแรงมากดทับลงมาอีกบอกว่าหรือว่าเรานอนผิดที่เรานอนต่างที่จนพอสุดท้ายแล้วแบบแม่งไม่ไหวก็เลยแบบสวดมนต์ขอเจ้าที่ไงว่าแบบว่ามานอนต่างที่อะไรเงี้ยขอให้แบบดูแลคุ้มครองลูกด้วยอะไรประมาณนี้ก็นอนไปอีกรอบทีนี้นอนได้สักพักแล้วนอนได้ประมาณชั่วโมงนึงอยู่ๆเหมือนมีคนอะมานั่งที่ไหล่ที่บ่าฟิลเหมือนชัตเตอร์ขี่คออยู่อะแล้วก็สะดุ้งขึ้นมาปุ้งไอ้ครั้งนี้ที่มันเห็นอะเห็นเป็นผีอะขี่คอเป็นผู้หญิงอยู่เว้ยขี่แล้วแบบไอ้แม่งตกใจแบบเฮ้ยอะไรวะที่เราเห็นเมื่อกี้คืออะไรวะจริงป่ะมันก็พยายามที่จะว่าไม่มองไปที่กระจกแต่ว่าผางตามันยังเห็นว่าผู้หญิงคนนี้มันขี่คออยู่ใช่ป่ะมันก็เลยมุดตัวลงผ้าห่มไม่นอนแล้วมันก็ตัวสั่นแล้วเพราะแบบเห็นผีขี่คอเป็นผู้หญิงอยู่อะไรเงี้ยเมื่อกี้เราก็สวดมนต์ไปแล้วทำไมมันยังมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นมันก็สวดแบบนะโมตัสสะสวดแบบสวดผิดสวดถูกนะโมตัสสะใช่ผีบอกว่าพูดอย่างเงี้ยพูดรัวๆจนแบบอยู่แม่งได้ยินเสียงคำนึงพูดขึ้นมาว่าใช่สวดต่อสิใช่สวดต่อสิช็อกเป็นลมหลับไปเลยหลับแบบหลับน็อกไม่รู้เรื่องเลยเว้ยอีกวันก็ไปถามคนที่แบบเป็นรปภเป็นแม่บ้านอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆเขาก็ไม่บอกอยู่แล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับห้องนี้ก็เลยเป็นคำถามที่ยังไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะคือใครน่ากลัวบางเรื่องที่แบบมันดูเกินจริงมากๆให้ฟังเป็นแบบเป็นนิยายเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบตื่นเต้นอย่างแบบที่พี่แจ็คบอกอะไรที่เราชอบดูใช่ไหมเรื่องนี้ก็เหมือนกันคือเรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งบ้านอยู่ริมน้ำตั้งชื่อให้มันชื่อไอบอลมันอายุประมาณ 7-8 ขวบตอนนั้นก็เป็นชื่อได้ไหมได้ ได้ชื่อไอจ๊อบก็แหละชื่อจ๊อบประมาณ 7-8 ขวบตอนนั้นก็บ้านอยู่ริมน้ำคือเวลาที่แบบทำอะไรอยู่บ้านริมน้ำเนี่ยมันก็ต้องแบบนั่งเรือไปใช่ไหมนั่งเรือไม่ก็ปั่นจักรยานเพราะว่าต้องเล่าก่อนว่าแถวบ้านมันก็จะเป็นทางที่แบบเล็กๆเหมือนชุมชนริมน้ำต้องเดินเข้าคลองใช่เป็นชุมชนริมน้ำที่บ้านก็อาจจินตนาการว่าทางอยู่นี้ใช่ไหมทางสมมติทางกว้างประมาณนี้บ้านอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้คือน้ำโอเคนี่ก็จะเป็นน้ำยาวไปเลยเป็นคลองยาวไปเลยแล้วฝั่งนี้ก็เป็นบ้านเรียนไปเงี้ยแล้วก็จากต้นทางที่เป็นสะพานเนี้ยไปถึงบ้านไอ้จ๊อบประมาณโลนึงและทีนี้ตอนนั้นก็วันเกิดไอ้จ๊อบพอดีมันก็ได้จักรยานแม่ก็ซื้อจักรยานให้แล้วก็ปั่นแล้วก็ปั่นทุกวันเลยก็ปั่นเล่นโดยความที่มันเนาะมันได้จักรยานก็ปั่นไปปั่นมาเนี่ยบ้านมันก็อยู่แค่นี้ก็ปั่นไปแล้วต้องเล่าก่อนว่าร้านค้ามันจะอยู่ตรงต้นทางของไอ้ทางเนี้ยไอ้ทางที่เข้าบ้านไปแล้วก็โลนึงก็ไปถึงบ้านไอ้จ๊อบวันนั้นแม่ใช้ไปซื้อของมันก็ปั่นมาปั่นออกไปซื้อของปากทางใช่ไหมแล้วมันก็ผ่านบ้านหลังนึงบ้านหลังเนี้ยคือมันก็ผ่านประจำแหละมันก็จะเห็นยายคนนึงยายคนนี้เขาก็จะนั่งทำนู่นทำนี่คือแก่มากแล้วล่ะเขาก็นั่งล้างจานนั่งซักผ้าคือสมัยก่อนเวลาเขาซักผ้าก็จะซักผ้าแล้วก็เทน้ำลงคลองแล้วก็แบบล้างผ้านู่นนั่นอะไรเงี้ยก็เจอยายคนนี้ประจำแล้ววันนั้นก็ปั่นไปไม่มีอะไรปั่นกลับมาไอ้จ๊อบก็ปั่นเหมือนว่าเป็นมีคนเรียกอะไรเงี้ยก็ก็แบบดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ยหันไปจักรยานก็ไหลลงน้ำด้วยความที่มันมันก็ปั่นพุ่งลงน้ำโค้งมันก็ตกน้ำไปจักรยานก็จมน้ำใช่ไหมแล้วด้วยความที่มันเด็กมากตัวมันก็แบบไม่ใหญ่มากมันก็แบบมันงมไม่เป็นน่ะมันก็ตกใจแล้วมันก็หันไปเจอยายบอกยายงมจักรยานให้หน่อยงมจักรยานให้หน่อยมันก็บอกงมไม่ได้หรอกไปตามพ่อมึงมาเพราะว่าเขาแก่มากแล้วใช่ไหมมันก็วิ่งไปตามพ่อมาพ่อก็มางมจักรยานให้วันนั้นก็ขอบคุณยายไปซึ่งขอบคุณก็ไม่รู้เพราะยายก็ไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหมคือยายเขาก็แบบแสดงความเป็นห่วงก็แบบอยากจะช่วยแต่ช่วยไม่ไหวไงแต่เสร็จแล้วก็กลับบ้านไปเสร็จอีกวันนึงพ่อไอ้จ๊อบเอาขนมไม่ให้ยายเขาหน่อยไปไหนยายเขาก็แบบอยู่เป็นเพื่อนมึงอะไรเงี้ยอยู่เฝ้าจักรยานให้มึงแล้วแม่ไปล้มหน้าบ้านจมหน้าบ้านเขาไปดิไงเอาขนมไปให้ไม่เจอยายหายไปไหนไม่รู้คราวนี้ก็ตะโกนเนี่ยยายผมเอาขนมให้อะไรเงี้ยก็มีผู้หญิงเดินออกมา
เป็นผู้หญิงแบบวัยกลางคนแบบไม่ได้แก่มากก็เดินออกมาแบบหน้าตาก็เศร้าๆหน่อยไอ้จ๊อบก็งงไม่เคยเห็นนี่ใช่ไหมถามอ้าวป้าครับยายไปไหนผมเอาขนมให้ยายเขาร้องไห้เขาบอกว่าเจอยายเหรอจะบอกเจอสิครับเนี่ยยายเฝ้าจักรยานให้ผมเมื่อวานผมจักรยานล้มตรงนี้อะไรเงี้ยก็บอกยายตายไปแล้วตายแล้วยายเพิ่งตายก็แบบตายไปไม่ได้แบบเพิ่งตายเมื่อวานเลยแต่แบบเพิ่งตายไปเลยแบบสดๆใหม่ๆประมาณ 7-8 วันอะไรเงี้ยคนนี้คือลูกสาวเขาร้องไห้บอกเจอยายเหรอยายเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็บอกไอ้นี่ก็ตกใจเอาร้องไห้ทำไมอะไรเงี้ยก็แบบคุยกันไปคุยมาก็รู้ว่าแบบยายตายก็คือยายอ่ะซักผ้าแล้วเหมือนกับว่าแกแก่มากแล้วแกก็แบบซักไปแล้วก็หน้ามืดจมจริงเหรอ หน้าก็ทุ่มลงน้ำไปแล้วก็แบบไม่มีคนช่วยเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่มีใครอยู่บ้านแกอยู่บ้านคนเดียวซึ่งป้าคนเนี้ยเป็นลูกสาวเขาก็ทำงานอยู่อีกที่นึงซึ่งแบบไม่ได้มีคนดูแลเขาไปทำงานกลับมาก็คือมารู้ว่ายายตายไปแล้วเสร็จแล้วอันนี้ก็ช็อกตกใจก็แบบปั่นจักรยานกลับบ้านไปแล้วแบบวันนั้นก็ไม่ได้บอกพ่อเพราะว่าแบบมันช็อกอะมันตกใจกลัวแล้วแบบพอตื่นมาอีกวันนึงคราวนี้ก็เป็นเรื่องเลยมันก็แบบสมัยนั้นน่ะด้วยความที่บ้านมันติดกันมากๆแล้วก็มันก็ยังไม่มีโทรศัพท์ไม่ได้มีอะไรบ้างเวลาเขาคุยอะไรกันมันก็จะตะโกนคุยข้ามบ้านอะไรเงี้ยมีเรื่องเมาส์อะไรแบบซุบซิบเลยเขาตะโกนคุยกันแล้วก็บอกว่ารู้เปล่าเนี่ยยายสมมติชื่อยายจิ๋มเนี่ยยายจิ๋มเขาตายแล้วนะตายตามยายไปเลยแล้วเขาบอกจิ๋มไหนวะไอ้นี่ก็งงใช่ป่ะเพราะไม่ได้รู้จักชื่อก็แบบไปถามไปถามมาก็คือจริงๆป้าเขาน่าตายไปแล้วป้าก็ตายด้วยป้าคนนั้นตายไปแล้วใช่ตายไปแล้วคือตายก่อนที่ไอ้จ๊อบจะไปเจอด้วยใช่ก็คือตายไปแล้วก็คือเพราะว่าพอกลับมาเจอที่เขาเล่าที่เขาแบบเมากันมาก็คือกลับมาพอเจอยายตายแล้วเหมือนกับว่าเขาก็แบบเขารักยายมากแล้วก็แบบเป็นแม่เขาอะแล้วเขาก็แบบไม่มีลูกไม่มีผัวแล้วก็เครียดก็ผูกคอตายไอ้จ๊อบก็ผีหลอก ไอ้จ๊อบคือเจอ2 เด้งเลยผีหลอกใช่แล้วไอ้จ๊อบก็แบบนั่งเหม่อก็แบบไม่รู้ทำไงใช่ป่ะวันนั้นแม่บอกจ๊อบซื้อไข่ให้แม่หน่อยร้านขายอยู่ไหนแม่ไปเองก็ร้านก็อยู่ร้านบ้านร้านขายอยู่นู่นไอ้จ๊อบก็แบบต้องผ่านก็ไม่ได้เล่าให้ฟังด้วยนะว่าเก็บไม่อยู่ก็ปั่นจักรยานไปไม่มองเลยนะปั่นถ้าปั่นออกมาบ้านยายอยู่ขวามือและนี่คือน้ำถูกไหมมันก็ปั่นสับขาไปไม่มีอะไรซื้อไข่กลับมาขากลับตั้งใจแล้วจะไม่มองจ๊อบก็ปั่นด้วยความที่มันแบบมันสงสัยมันจะบ้ามันต้องมีนิดนึงมองนี่อะไรวะสงสัยก็แบบปั่นมาพักแล้วไกลบ้านยายมากเลยนะปั่นแล้วเอาวะนิดนึงหันไปเจอยายนั่งอยู่นั่งแบบซักผ้าเหมือนเดิมแล้วก็เจอป้ายืนอยู่ด้วยเจอป้าก็หันมายิ้มให้ไอ้จ๊อบทิ้งใครไอ้จ๊อบทิ้งใครไอ้จ๊อบปั่นกลับบ้านเรื่องมันนี้เจ้าปั่นกลับบ้านเลยจากเดอะโกสเหรอใช่จากเดอะโกสอันนี้จากเรื่องลูกน้องเราโอ้ยนี่น่ากลัวอย่างเรื่องเมื่อกี้วันนี้เรื่องพีคเยอะเหมือนกันนะกลัวอยู่แล้วกลัวหนักกว่าเดิมไปอันนี้ก็ซ่านี่ก็กลัวนี่ก็พีคแต่ละคนเจอเล่านี่คงยาวเลยนะผมว่าจริงๆมันเรื่องเล่าอ่ะมันมีเยอะมันมีมาเรื่อยๆแหละเพราะว่าคนอ่ะเอาจริงมากคนที่เจอเขาก็เจอตลอดนะแต่เหมือนคนที่ไม่เจอก็ไม่เจอเลยนะทั้งที่บอกว่าคนที่เจอเขาแบบเป็นคนที่มีเซนส์ใช่ไหมคือบางคนอยากเจอก็ไม่ใช่ว่าจะเจอนะบางคนท่าแล้วท่าอีกก็ไม่เจอนะวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะก็เรื่องผีอะไรพวกเรื่องลี้ลับอะไรพวกเนี้ยถ้าเหมือนว่าเพื่อนๆอยากฟังเรื่องราวลี้ลับเกี่ยวกับผีอะไรประมาณนี้อีกก็ลองคอมเมนต์กันมาบอกกันได้เดี๋ยวจะตีดนิ้วแล้วก็เอาเพื่อนๆมาเล่าเรื่องผีให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับที่ทุกคนอยากให้พวกเราทำอะไรเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมหรือว่าเป็นการเล่าเรื่องหรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกันครับครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์อย่างที่จอพูดนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อได้ notification ด้วยครับผมแล้วก็ฝากเรื่องเกมเทปนี้ไว้ด้วยนะครับเป็นเทปฮาโลวีนเนาะทริปออทีครับใช่นะครับไว้เจอกันนะครับสปอนเซอร์เข้าได้นะครับตรงนี้เลยเจอกันนะครับบ๊ายบาย Happy Halloween Happy Halloween ไปกลับบ้านแต่ว่าเป็นคนเล่าเรื่องผีดีนะจริงเหรอสนุกดีเวลาแม่งหลอนนะจริงคนลุกเลยเฮ้ยกูมีอีกเรื่องนึงเฟี้ยวเลยโอ้ยพอแล้วไปออกมาเดี๋ยวค่อยไปเล่าในรายการมึงเถอะอะไรนะเล่าในรายการมึงเหรอเดี๋ยวกูรอฟังในรายการมึงแล้วกันไปแล้วไปดิคือเรื่องเป็นแบบนี้ครับ